คดีของพรรคก้าวไกลนะครับต่างจากคดีอนาคตใหม่ต่างจากคดีไทยรักษาชาติต่างจากคดียุบพรรคในอดีตที่ผ่านมาคุณต้องแยกออกครับนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส บัญชีรายชื่อในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงข่าว9ข้อต่อสู้คดียุบพรรคก้าวไกลจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดพิจารณาเอกสารคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่12มิถุนายน67ประกอบด้วย 1. ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจที่จะวินิจฉัยคดีนี้ 2. กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย 3. คำวินิจฉัยเมื่อ31มกราคม67ไม่ผูกพันการวินิจฉัยคดีนี้ 4. การกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มล้างไม่อาจเป็นปฏิปักษ์ 5. การกระทำตามคำวินิจฉัยเมื่อ31มกราคม67ไม่ได้เป็นมติพรรค 6. โทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีวิธีแก้ไขอื่น 7. ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค 8. จำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองต้องได้สัดส่วนกับความผิด 9. การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับชุดกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหาโดยแบ่งเนื้อหาออกเป็น3สัดส่วนได้แก่ 1. เขตอำนาจและกระบวนการ 2. ข้อเท็จจริง 3. สัดส่วนโทษซึ่งทางพรรคได้พิจารณาแล้วว่าความเคลื่อนไหวในวันนี้ไม่ได้ต้องการชี้นำสังคมหรือหวังผลเพื่อกดดันศาลในการวินิจฉัยแต่เป็นการพูดตามหลักการและข้อเท็จจริงซึ่งพิจารณาแล้วว่าจะไม่ขัดต่อสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญแสดงความกังวลไว้ก่อนหน้านี้นายพิธาเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการพิจารณาคดีดังกล่าวโดยมีการอธิบายพร้อมอ้างอิงจากมาตรา 210 ที่ต้องแยกแยะเกี่ยวกับวิธีการและขอบเขตอำนาจส่วนกระบวนการยื่นคำร้องของกกต.นั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่มีโอกาสให้พรรคก้าวไกลมีโอกาสรับทราบโต้แย้งหรือแสดงพยานหลักฐานแต่อย่างใดซึ่งคดียุบพรรคก้าวไกลนั้นมีความแตกต่างกับคดีที่เกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่และพรรคไทยรักษาชาติเนื่องจากกกต.ยื่นยุบพรรคตามมาตรา 92 หากเป็นไปตามคันลองทางกฎหมายจะต้องประกอบด้วยมาตรา 93 แต่หลักเกณฑ์และวิธีการของกกต.เกี่ยวกับมาตรา 93 เปลี่ยนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งการยุบพรรคก่อนหน้านี้ไม่มีการใช้หลักเกณฑ์ดังกล่าวนายพิธามองว่าคำวินิจฉัยคดีวันที่31มกราคม67ไม่มีความผูกพันกับคดีนี้หลายคนอาจเข้าใจว่าข้อเท็จจริงได้รับการวินิจฉัยแล้วในคดี 3/67 ซึ่งได้ข้อยุติแล้วและด่วนสรุปว่าคำวินิจฉัยคดีก่อนผูกพันคดีนี้โดยอัตโนมัติซึ่งความเป็นจริงนั้นกรณีที่มีคำพิพากษาแล้วคดีหนึ่งจะมีความผูกพันกับคดีหนึ่งได้ก็ต่อเมื่อ 1. ข้อหาเดียวกันและ 2. ระดับโทษใกล้เคียงกันยกตัวอย่างคำพิพากษาในคดีแพ่งไม่ผูกพันกับคดีอาญาแม้จะเป็นข้อเท็จจริงเดียวกันเนื่องจากความเข้มข้นของการพิสูจน์คดีแพ่งต่ำกว่าอาญาสำหรับคดียุบพรรคตัดสิทธิการเมืองมีสภาพความรับผิดเทียบเท่ากับกฎหมายอาญาทั้งนี้พรรคมองว่าโทษของการยุบพรรคมีได้แต่ต้องไม่ขัดหลักการและเป็นการสนับสนุนประชาธิปไตยซึ่งจะใช้ต่อเมื่อเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อถึงคราวจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีวิธีอื่นแก้ไขส่วนกรณีการผลักดันการแก้ไขมาตรา 112 เป็นข้อกล่าวหาที่สามารถยับยั้งแก้ไขได้โดยรัฐสภาแม้เรื่องมาตรา 112 ยังไม่ได้เข้าสู่การอภิปรายแต่เมื่อถูกบรรจุร่างกฎหมายเข้าไปแล้วฝ่ายนิติบัญญัติก็สามารถตรวจสอบและยับยั้งได้และที่สำคัญศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถตรวจสอบความชอบด้วยธรรมนูญทั้งก่อนและหลังประกาศใช้กฎหมายได้เช่นกันทั้งนี้ได้มีการยกกรณีที่เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองในประเทศเยอรมนีในปี 2017 ที่เคยมีการแสดงออกด้วยอุดมการณ์นาซีและศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำตัดสินล้มล้างแต่ไม่ยุบพรรคเนื่องจากไม่มีหลักฐานอันเป็นรูปธรรมที่พิสูจน์ได้ว่าไม่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือจะส่งผลต่อการต้องถูกยุบประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเชื่อเจตนาในการเข้าชื่อของสสไม่ได้ล้มล้างการปกครองและไม่อาจเป็นปฏิปักษ์รวมถึงเรื่องต่างๆที่เป็นนายประกันและการที่มีผู้ต้องหามาตรา 112 เป็นสมาชิกพรรคยังไม่สิ้นสุดคดีรวมถึงการแสดงออกเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา 112 การกระทำเป็นเรื่องรายบุคคลเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลไม่ได้มาจากมติพรรคยืนยันศาลไม่มีความเร่งด่วนที่จะต้องใช้มาตรการยุบพรรคพร้อมย้ำว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเฉพาะ3ข้อเท่านั้นส่วนที่เหลือเป็นกฎหมายรองศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสินคดีนี้
แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลส่วนตัวเคารพในดุลพินิจของศาลไม่ขอก้าวล่วงหากศาลเห็นด้วยว่า2คดีต่างกันก็ควรเปิดโอกาสให้มีการไต่สวนซึ่งทางพรรคก้าวไกลเตรียมผู้เชี่ยวชาญไว้ไต่สวนมากกว่า10คนหากถูกยุบก็มีการเตรียมตัวไว้ทุกสถานการณ์ที่ผ่านมามีการยุบ2พรรคแล้วในรอบ5ปีและมีการยุบพรรคการเมืองถึง5ครั้งในรอบ20ปีจึงไม่กล้าคาดเดาหรือคิดว่าจะกระทบอะไรกับการเมืองและความเชื่อมั่นในประเทศทางนี้นายพิธากล่าวทิ้งท้ายว่าขณะนี้สมาชิกพรรคยังเหนียวแน่นเป็นเอกภาพและมองว่าการเป็นงูเห่าคือการฆ่าตัวตายทางการเมืองแต่ส่วนตัวไม่ประมาทและไม่ไร้เดียงสาทางการเมืองแต่ก็ไม่ถึงกับกังวลมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ